ป้าแกอยู่30 กว่าปีแล้ว โอ้โห เรียนรู้หมดแหละ เจ้า พาไป ถิ่น เก็บเห็ดนู่นนั่นนี่ เจ้าถิ่นนั่นเห็ดเรายังเห็ดแถวบ้านเราเยอะเลยแต่เราไม่รู้ แต่ว่าจะกินมั่วถ้าไม่รู้อย่าไปเก็บมั่วตายเลย Slik hoor. Ik heb geen idee dat er weer een vlees aankomt, maar net volgens mij. Ik ga bestellen. พี่เลย ทำอะไรนะจะกลับรถเหรอ ก็จะจอดดูไงโอเคได้ก็ให้ Waar zitten we? เนี่ย Ja, wat hou je? ถ้ามันก็กลับมากันทุกครั้งมานะเห็นปะนั่นเสื้อซ้ายจะรึกแบกใช่ด่าเสื้อซ้ายจะรึกแบกได้มาเบอร์เฟเดอร์ดาร์นาดัดเด็ดini bermutun Een zootje. Een zootje daar, dat heb ik heerlijk zo. พี่เลย Ik vind het niet van je. Wat zeg je? Ik heb je handen. Kijk, bij Jan weer. ฮะ เก็บ hier stoppen of gaan we opdraaien Ja, dat wordt nog erg minder. Hier, weer eentje. Ja. En je hebt ook nog een... Ja, ik het. En het ligt al. Dat staat alleen aan de stoel. Dat gaat geloof ik. Ja. มากวนตีนเขาแล้วไม่ช่วยนะช่วยถีบนะ อะไรนะ กวนตีนเขา ยังไงปลาเก็บปลาสิไหมไหนเนาะคิดบ้านนะเอาคอยดูนะคะ เรือข้างหน้ามีปิดคว่ำแน่เลย ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนั้นกระโดดขึ้นมา ก็ดูนาทีโทร มันไม่กระเพื่อมมาหาเราไม่ดี Die zijn wij omgedraaid, Peter, met die auto's. Weet je nog gisteren? นี่นี่เทียนี่เทียนี่เทียตัว ขนาดเล็ก Ik denk dat dat de ingang is van het meer. Ja. Dat Oh, maar naar ene bij meer, de ja. molen. Ja, met Ja, dit meer. Molenkap. Halfmolen. Ja, molenkap. Ja, de oude molen, ja. Halfmolen. Maar moet daar gewoon echt doen. Ja. เรากำลังจะออกไปสู่ทะเลบ้าน แล้วมันจะขึ้นไปทำไมแล้วมันขึ้นแล้วมันก็ลงอีก มันอยากไอ้นี่ไง Als de bomen erin zat, dan was het echt gewoon al omver geweest hoor. Wat een slokje hier hoor. Gewoon, เขาอยากแบบว่าสวยนี่ไง
อกไม้ค่ะ จริงแล้วมันน่าจะกระโดดลงจากสะพาน Gas! Gas! Hey! Kom op, kom! Hey! Kom, kom je! บุ้ม sorry กระดาษเลย นี่เรากำลังออกไปทะเลกว้างนะคะ อันนี้ปลาเก็บแล้วไปไหนไม่ไปเนี่ยนี่ถ้าไปทางนู้นก็จะเป็นเมียคนที่ติดตามมากด subscribe ค่ะขอบคุณค่ะ